ทดสอบนะครับหยิบมินิป๊อปเปอร์ในระยะประมาณ7 เมตรนะครับแรงปะทะนะครับทำให้มินิป๊อปเปอร์ล้มได้แบบสบายๆกันครับ